ตอนนี้พวกเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยจงสานและกำลังจะเดินทางไปที่อันผิงไถหนาน Sunday, Monday, Tuesday, have a Monday, 我要 Wednesday 大叫 Thursday 尖叫 Friday, Saturday 胡搞瞎搞 Sunday, Monday, Tuesday 是知道明天好还是不好，不管 Wednesday และตอนนี้พวกเราก็มาถึงอันผิงแล้วนะครับผมสำหรับการแวะชมนกคุณสามารถเดินทางมาได้ที่อุทยานแห่งชาติไถเจียง ไถหนาน ไต้หวัน เพราะอุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ เช่นบ่อเกลือ ฟาร์มเลี้ยงปลา และการรวมตัวกันของน้ำจืดและน้ำทะเล จึงนำหอยปูปลาและพืชจำนวนมาก รวมกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ทำให้มีอาหารอุดมสมบูรณ์สำหรับพวกนกเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีป่าไม้ พุ่มไม้ ป่าชายเลนในพื้นที่โดยรอบ เพื่อให้พวกนกพักพิงและอยู่อาศัยสำหรับอพยพหนีหนาวจากประเทศโดยรอบ จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่ชอบชมนกอพยพ ที่นี่คุณจะพบว่ามีนกหลากหลายชนิดในอุทยานแห่งชาติไถเจียง ซึ่งจากการรายงานของสมาคมนกป่าไถหนาน พบว่ามีนกมากกว่า 200 ชนิดในอุทยานแห่งชาติไถเจียง และมากกว่า 75% นั้นเป็นนกอพยพ ซึ่งนกที่พบมากที่สุดในอุทยานแห่งชาติไถเจียง ได้แก่ นกกระสา นกเป็ดป่า นกปากเป็ด นกหัวโต และนกตระกูลนางนวล เหยี่ยวเพริกิน อีก่อยตะโพกสีน้ำตาล นกอีเสือหัวดำ และนกอีเสือสีน้ำตาล นกเหยี่ยวเขาพันธุ์จีน นอกจากนี้ยังมีนก 3 ชนิดที่โดดเด่นดึงดูดผู้คนมาจากทั่วทุกสารทิศมายังอุทยานแห่งชาติไถเจียง ได้แก่ นกปากช้อนหน้าดำ นกปากงอน และนกตีนเทียน แต่เป็นที่น่าเสียดายมากที่เรามาในช่วงหน้าร้อนทำให้ไม่มีนกเยอะเท่าไหร่เนื่องจากตอนนี้นกส่วนใหญ่ได้กลับถิ่นที่อยู่ตามปกติของพวกมันไปหมดแล้ว ต่อมาเราจะพามาชมพื้นที่ประมงของอุทยานแห่งชาติไถเจียงนะครับ อย่างที่เราได้บอกกัน มันไม่ได้มีแค่ดูนก เพราะว่าอุทยานแห่งชาติไถเจียงยังมีพื้นที่ชุ่มน้ำที่เอาไว้ทำประมงอีกด้วย刚买好的咖啡打翻，衣服昨天才买的怎么办？整天就拿着手机看，喜欢的人喜欢别人，走路不小心跌倒看，看什么看我就玩怎么样？当我การที่อุทยานแห่งชาติไถเจียงนั้นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ทำให้มีการรวมตัวกันของกุ้งหอยปูปลานานาชนิด แต่การประมงที่เรียกได้ว่าทำให้อุทยานแห่งชาติไถเจียงนั้นมีชื่อเสียงนั้นคือ การเลี้ยงหอยนางรมและปลาหนวลจันทร์ทะเลนั่นเอง และน้ำสีชมพูที่เราเห็นนี้เป็นการประมงปลาหนวลจันทร์ทะเลที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่คนที่มาไทยร้านจะต้องกินนะครับ และวันนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสมาชิมและเก็บบรรยากาศของร้านอาหารทะเลที่ได้จากผลผลิตจากการประมงในพื้นที่แห่งนี้ ก่อนจะไปถึงร้านอาหารที่เราจะไปกินวันนี้นะครับสองข้างทางเราก็จะเห็นผลผลิตจากไถเจียงเหมือนกันก็จะเป็นพวกของทอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาทอดกุ้งทอดหรือผักทอดนะครับผมจากที่เราได้เห็นนะครับนอกจากจะมีของทอดแล้วยังมีพวกกุ้งหอยปูปลาด้วยนะครับและเราก็จะได้เห็นการแกะหอยนางรมสดๆที่เป็นหอยนางรมที่ได้จากการประมงที่ไถเจียงด้วยนะครับผม
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงร้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศการที่เขาใช้หอยที่ได้จากผลผลิตจากฟาร์มที่ไถเจียงมาทำอาหารให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับผม และนี่เป็นอาหารเที่ยงของพวกเราวันนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลผลิตที่ได้จากการประมงที่ไถเจียงไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมกุ้งหอยกาบนะครับผม นอกจากนี้อุทยานแห่งชาติไถเจียงยังมีหมู่บ้านเชิงนิเวศซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นศูนย์ทำเกลือรายใหญ่แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเป็นหมู่บ้านเชิงนิเวศลูกหลานของคนงานในนาเกลือได้ปรับปรุงนาเกลือรกร้างและเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้าไปเพื่อให้หมู่บ้านเกลือแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหมู่บ้านช่วยให้ผู้เยี่ยมชมได้มีโอกาสจำลองการเก็บเกี่ยวเกลือทำความเข้าใจขั้นตอนวิธีการทำเกลือและลองทำเครื่องปั่นเกลือนอกจากนี้หมู่บ้านเชิงนิเวศแห่งนี้ยังมีท่าเรือเกลือและระบบนิเวศป่าชายเลนตลอดจนห้องสมุดที่อุทิศให้กับอุตสาหกรรมการทำเกลืออีกด้วยซึ่งในอันผิงมีร้านที่จะทำให้พวกเรารู้ว่าเกลือนั้นสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการผสมลงไปในไอศครีมหรือทำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวผงซักฟอกน้ำยาล้างจาน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับผมที่ขาดไม่ได้คือร้านได้นำเอาเกลือมาผสมสีต่างๆตามวันเดือนปีซึ่งสีที่จะโชว์อยู่ในนี้สามารถอธิบายลักษณะนิสัยของคนเกิดในวันและเดือนนั้นได้แต่มันจะถูกต้องแค่ไหนต้องให้ทุกคนลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเองนะครับนอกจากนี้ยังมีมุมสำหรับล้างมือแต่มุมนี้มันพิเศษตรงที่เป็นการล้างมือแบบโบราณโดยใช้เกลือเป็นตัวช่วยในการล้างมือ แต่มันจะล้างยังไงนั้นลองไปดูกันเลยและที่ต่อมาที่เราจะมานะครับก็คือป้อมโบราณอันผิงซึ่งป้อมโบราณอันผิงก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติไถจริงเท่าไหร่ ซึ่งป้อมโบราณอันผิงเป็นป้อมโบราณอายุเก่าแก่กว่า300ปีสร้างโดยชาวดัตช์ในปี1624ซึ่งเป็นสถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไถหนานในอดีตที่นี่เป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ใช้สำหรับป้องกันภัยคุกคามจากศัตรูและยังเป็นศูนย์การค้าอันสำคัญของเมืองด้วยแต่ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกทั้งยังมีหอคอยชมวิวเมืองไถหนาน จากมุมสูง360องศาอีกด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่เราเดินทางเดินเล่นในสวนสาธารณะนี้แล้วจะพาไปชมหอคอยชมวิวเมืองไถหนานจากมุมสูง360องศาต่อนะครับผมซึ่งจากที่เราได้เห็นนะครับนอกจากจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ปัจจุบันป้อมโบราณอันผิงยังกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักท่องเที่ยวหรือชาวไถหนานเองด้วย และบางครั้งป้อมปราการโบราณอันผิงนี้ก็กลายเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ไทยนานอีกต่างหากและนี่ก็คือหอคอยที่เอาไว้ดูเมืองไถหนาน360องศาในป้อมปราการโบราณอันผิงซึ่งนอกจากจะไว้ชมวิวแล้วผู้คนต่างๆยังขึ้นมาบนยอดป้อมปราการอันนี้เพื่อเอาล็อกมาแขวนไว้ที่ราวบันไดซึ่งคนไถหนานเชื่อว่าการแขวนล็อกความปรารถนารักไว้ที่ราวบันไดจะทำให้ความรักนั้นอยู่คงที่คงทนตลอดเวลานะครับผมซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าจะมีล็อกคนไถหนานเอาล็อกมาล็อกไว้แถวราวบันไดเยอะมาก